สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆทำเหยื่อตกปลากันนะครับจะเป็นสูตรกล้วยหมักนะครับสูตรแรกผมก็จะใช้เป็นกล้วยธรรมดานะครับก็จะใส่ไว้ที่กระปุกนี้นะครับอีกสูตรหนึ่งผมก็จะเป็นการมีส่วนผสมของกล้วยแล้วก็น้ำผึ้งนะครับเนี่ยครับไม่ได้โฆษณาแบรนด์นะครับเป็นน้ำผึ้งอะไรก็ได้ครับผงชูรสยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นผมก็ต้องทำการปอกกล้วยก่อนนะครับนี่ครับกล้วยน้ำว้านะครับพยายามหาลูกที่มันงอมๆนะครับก็คือสัญลักษณ์ก็คือดูง่ายๆก็จะเริ่มมีรอยช้ำดำนะครับคือเขาเริ่มจะสุกจัดๆแล้วหัวนะครับมันก็กรีดแล้วก็อันนี้ทิ้งนะครับไม่ใช่เอาอันนี้ทิ้งครับเพื่อนๆโอเคเราไม่ได้ใช้ก็ทำการขวานนะครับฝานก็เล็กๆนะครับประมาณเนี่ยครับของฟังก็ประมาณเหรียญบาทนะครับเหรียญบาทเหรียญ10 บาทก็ได้สำหรับนานานักตกปลาท่านใดที่กำลังทำสูตรตัวนี้นะครับถ้ามีแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำได้เลยนะครับผมก็เป็นมือใหม่มากๆก็รักในการตกปลานะครับผมซื้อมา2 หวีนะครับหวีแรกก็คือจะใช้เป็นกล้วยเพียวอีกหวีหนึ่งก็คือจะเป็นสำหรับทำน้ำหมักนะครับทำที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งแล้วก็ผงชูรสนะครับคนยังชอบเลยเนาะผงชูรสปลาก็อาจจะชอบพอดีผมก็ไปดูจากพี่ๆนะใน YouTube นะครับที่ได้แนะนำกันไว้ก็เอามาลองใช้กันนะครับเยอะเลยนะครับเยอะเลยก็ทำการหั่นด้วยความขี้เกียจนะครับหั่นพร้อมกันได้หลายลูกไปเลยเนี่ยครับหวีหนึ่งก็เกือบเต็มเลยนี่ครับก็จะมีช่องอากาศนิดนึงคืออันนี้เซตที่1นะครับผมก็จะปิดฝากล่องนะครับนิดนึงก็คือถ้าเป็นไปได้ก็หาตัวที่สามารถกันน้ำรั่วออกได้ก็จะดีนะครับเวลาที่เราขนย้ายไปหมายไปอะไรจะได้ไม่หกนะครับ20 บาทครับเพื่อนๆซื้อตามร้าน20 บาททั่วไปโอเคเรียบร้อยครับไม่หกชุดที่1เสร็จชุดที่2เนี่ยครับแต่อันนี้ก็ค่อนข้างจะออกเขียวข้างบนนะครับก็ไม่เป็นไรเท่าที่หาได้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆตัวที่ออกเขียวหน่อยเขาก็จะแต่ก็ยังพอได้ครับคือกินได้แต่ถ้าให้ดีก็คือเอางอมไปเลยครับเราต้องการน้ำที่เกิดจากการ หมักของเขานะครับ
เคเรียบร้อยนะครับ กล่องตัวนี้นะครับผมก็จะเลือกรุ่นที่เขาเขียนไว้ว่า 1,400 มิลลิลิตรนะครับนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นก็คือกล่องขนาด 1,400 มิลลิลิตรนะครับมันจะใส่ได้พอดีกับกล้วย1หวีนะครับโอเคโอ้หวีนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยเสร็จแล้วต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปล้างมือก่อนโอเคครับทีนี้พอเราได้กล้วยมาแล้วนะครับเราก็มาผสมกันเนี่ยครับผมจะใช้ประมาณกับกล้วยประมาณนี้นะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็นี้จะใส่ประมาณครึ่งขวดนะครับแล้วก็ทำการคนก็กะว่าคนให้มันทั่วนะครับผงชูรสใส่โรยหน้าอีกสักหน่อยเฟืองมานี่มาเฟืองครับมีแมวมองมีแมวมานั่งดูด้วยเฟืองไม่สนนะจะนอนโอเคครับเพื่อนๆโอเคครับผมมาเพิ่มผงชูรสเข้าไปอีกประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำผึ้งใส่เข้าไปเพิ่มอีกจะได้หอมๆนะครับแล้วก็ทำการคนให้เข้ากันอย่างเงี้ยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา
ส่ถุงหมักไว้2 อาทิตย์2-3 อาทิตย์นะครับน้ำเขาก็จะเริ่มออกขอบคุณมากครับนะนักตกปลาทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับสวัสดีครับนะไว้เจอกัน EP หน้าครับขอบคุณครับ